สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้พบกันในเกม MWT Tank Battle กันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมและแน่นอนครั้งนี้ผมจะมาทำการรีวิวเครื่องบินอีกสักหนึ่งลำนะทุกคนนะครับก็เป็นเครื่องบินที่น่าสนใจสำหรับผมมองแล้วว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยค่อนข้างดีถึงดีมากเลยทีเดียวนะครับเป็นเครื่องบินของทางญี่ปุ่นนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเจ้าเครื่องบินคันนี้ก็คือเจ้า FX Leopard ครับผมนะความน่าสนใจของมันก็คือมันสามารถติดอุปกรณ์หรืออาวุธได้เยอะมากๆเลยนะครับได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายด้วยนะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจในส่วนนี้เดี๋ยวเราไปดูสเปคของมันกันเลยดีกว่าเมื่อเพื่อนๆอัปเกรดถึงมาร์ค3นะครับนะคือถ้าอัปเกรดสุดถึงมาร์ค3เนี่ยจะมีความทนทานนะครับอยู่ที่ 3537 ตัวเลขมองดูน้อยนะครับน้อยไปนิดซึ่งเครื่องบินลำอื่นๆของชาติอื่นๆเนี่ยจะอยู่ที่ 30,000 กว่าถึง 40,000นะครับต้นๆกันเลยทีเดียวความเร็วนะครับอยู่ที่ 1,384 After Burner ครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่2,252นะครับความคล่องตัวอยู่ที่ 83.1 ถือว่าคล่องตัวมากๆเลยนะน้ำหนักบรรทุกครับบรรทุกได้เยอะนะครับ 6,446 กันเลยทีเดียวนะครับนะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับความเร็วไม่ได้เร็วมากนะครับถือว่าเป็นความเร็วระดับค่อนข้างดีเลยแล้วกันนะครับในส่วนของอุปกรณ์ครับมาเต็มพิกัดนะครับก็คือมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นระบบเกี่ยวกับการช่วยเล็งนะครับผมนะระยะการตรวจจับนะครับเพิ่มขึ้นมาการพรางตัวนะครับผมก็มีให้เลือกเยอะอาวุธที่ใช้ครับตระกูล GBU นะครับ JDAM มากันครบเลยฮะแล้วก็ยังมีตัว Mark 3นะครับที่เป็น GBU นะครับ GBU 24นะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจตัวนี้ดาเมจดีมากนะครับส่วนขีปนาวุธอากาศสู่อากาศนะครับก็เป็นชุดที่มีความเร็วสูงเหมือนกันนะครับผมก็คือ AAM 435อะไรประมาณนี้นะครับมากันครบนะครับนี่เลยเพียบนะครับอาวุธมีติดให้ใช้กันเพียบแล้วแต่เพื่อนๆจะเล่นนะครับมาดูในส่วนของสล็อตการติดตั้งอาวุธกันหน่อยคันนี้ครับมาพร้อมกับปืนกลด้วยนะครับมีปืนกลเป็นปืนใหญ่นะครับ20 มมให้เพื่อนๆได้รับได้ใช้กันนะครับช่องหูแบบอาวุธมันติดหลายช่องมากนะครับนะขีปนาวุธนะครับช่องแรกนะครับก็สามารถติดได้เฉพาะอากาศสู่อากาศเท่านั้นนะครับมีให้เลือกนะครับกัน 2-3 แบบนะครับก็เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยแล้วแต่ชอบส่วนผมติดตัวนี้ไปนะครับ AAM 4คือมันยิงได้ไกลพิสัยการยิง 2,200 นะครับแล้วก็ความเร็วกระสุนเนี่ย1,360 ก็ถือว่าเป็นความเร็วกระสุนที่ค่อนข้างดีนะครับดาเมจอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะครับ 9,200 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนช่องที่ 2 ของในการติดขีปนาวุธนะครับสามารถติดได้ทั้งภาคพื้นดินแล้วก็อากาศนะครับมีให้เลือกก็คือเป็น GBU นะครับตัว GBU 24หรือจะเป็นตัวล็อกเป้าอย่างตัวนี้ครับ TGE นะครับ TY อันนี้ไทยป่ะไทย12 STS อะไรเนี่ยไทย12 STS นะคงไม่ใช่5นะพอผมอ่าน5มันก็กลายเป็น S แต่ผมอ่าน S ก็กลายเป็น5ถ้าอ่านผิดยังไงก็ขออภัยนะซึ่งเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับนะก็ทำดาเมจค่อนข้างรุนแรงนะครับตัวนี้ทำดาเมจ 21,000ส่วนตัวที่ผมติดเนี่ยคือดาเมจ 37,000 เลยทีเดียวส่วนช่องที่3ครับสามารถติดได้เฉพาะอากาศสู่อากาศเท่านั้นนะครับก็มีตัวเลือกให้เลือก2แบบผมก็เลือกเป็น AAM 5นะครับติดมาเพราะว่านะครับมีความเร็วของกระสุนเนี่ย 1,020 อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือมันเร็วมันช้า800กว่านะครับนะส่วนสล็อตที่เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4แล้วสล็อตที่4ครับบรรจุได้4ลูกนะก็สามารถเลือกติดได้เลยครับว่าคุณจะติดเป็น GBU ตระกูลไหนนะครับ GBU ตระกูลไหนส่วนผมติดเป็น GBU 32นะครับ JDAM ไปเพราะว่าถ้าเกิดติดลูกอื่นเนี่ยมันก็จะทำให้ความเร็วลดน้ำหนักมันเยอะไงนะครับยิงได้ต้อง4ลูกนะครับระยะทำการอยู่ที่ 1,300 นะครับล็อกเป้าอยู่ที่ 2.7 ดาเมจก็ 20,000 ก็ติดไป4ลูกเลยส่วนสล็อตสุดท้ายครับผมเลือกเป็น GBU นะครับ31 JDAM คือตัวนี้นะครับดาเมจจะเรียกมาได้ถึง 25,000 นะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากแต่ความเร็วกระสุนก็ช้าหน่อย
นะครับ200นะครับคือก็เลือกได้เลยนะครับสายภาคพื้นสายอากาศบอกเลยว่าคันนี้บรรทุกได้เต็มพิกัดแน่นอนครับมาดูในส่วนของเกราะกันบ้างทุกคนเกราะก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับนี่ฮะมันเป็นเครื่องบินที่คือมีส่วนผสมมันไม่ได้มีส่วนผสมของเกราะอย่างอื่นเลยนะครับนะก็เป็นของยานยนต์ทั่วไปของเครื่องบินเลยนะครับส่วนชิ้นส่วนสำคัญนะครับชิ้นส่วนสำคัญเนี่ยคือมันเป็นเครื่องบินที่นะครับไม่ได้โชว์รางกระสุนหรืออุปกรณ์ที่อันตรายมากมายนักนะครับมีแต่เครื่องยนต์แล้วก็นะครับถังเชื้อเพลิงนะครับที่ติดอยู่ทั่วลำเลยก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยแต่ส่วนใหญ่การเล่นเครื่องบินเนี่ยเราก็นะครับโฉบเฉี่ยวกันอยู่แล้วนะครับพวกนี้นะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับนะก็มีผลแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่อันนี้คือไม่มีรางกระสุนนะครับอะไรประมาณนี้โอเคฮะเมื่อได้ข้อมูลกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูการเล่นกันเลยดีกว่าว่าเจ้าคันนี้เล่นได้ดีนะครับขนาดไหนเรามาเริ่มในส่วนของการเล่นภาคพื้นดินกันก่อนนะครับก็เป็นโหมดปกตินะครับก็คือผสมมีทั้งเครื่องบินแล้วก็มีทั้งรถถังนะครับเจ้าลำนี้ครับบอกเลยว่าใช้ความเร็วได้ค่อนข้างดีนะครับนะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆบรรทุกอาวุธมาเยอะครับนะการยิงไม่ยากเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามีทั้งกระสุนล็อกเป้านะครับมีทั้งขีปนาวุธแบบล็อกเป้าแล้วก็มีเลเซอร์ไกด์นะครับก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับเป้าหมายเนี่ยก็ลงตรงจุดที่เราเล็งได้อย่างค่อนข้างแม่นยำนะครับซึ่งกระสุนลูกนี้นะครับGBU ตระกูลนี้เนี่ยยิงทีไรไม่ค่อยโดนเป้าหมายนะแต่ดูอันนี้ครับนะดูครั้งนี้สิยิงได้ค่อนข้างตรงเป้าหมายแล้วก็ทำดาเมจได้ดีมากๆดูดิโหนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบยิงภาคพื้นดินก็ติดไปให้เต็มแม็กเลยนะครับนะก็สามารถที่จะกำจัดคู่ต่อสู้ได้อย่างแน่นอนแล้วก็ยังมีขีปนาวุธนะครับอากาศสู่อากาศติดมาอีก2ช่องด้วยทำให้เราไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเกิดแมปการต่อสู้ครั้งไหนที่มีเครื่องบินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเจ้าลำนี้ก็สามารถที่จะเอาตัวรอดจากเครื่องบินแล้วก็สามารถกำจัดศัตรูได้ด้วยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆก็เรียกว่าครบเครื่องนะครับนะเป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างครบเครื่องนี่ไปละเห็นใครบินขึ้นไปฮะแต่ครั้งนี้ครับเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะผมเองเนี่ยที่บินแบบนี้เนี่ยพยายามมองหานะครับว่าที่เติมกระสุนอยู่ตรงไหนซึ่งเป็นปัญหากับผมมากเลยไอ้แมปนี้นะครับผมหาที่เติมกระสุนไม่เจอสักทีนี่ฮะมีทั้งปืนกลมีทั้งขีปนาวุธนะครับอากาศสู่อากาศก็ทำให้เรากำจัดเครื่องบินไปได้และสามารถที่จะโจมตีภาคพื้นต่อได้ด้วยเป็นอะไรที่ผมมองว่าครบเครื่องนะลำนี้รู้สึกว่าน่าสนใจทุกคนนะครับผมมองว่าน่าสนใจนะครับอาวุธค่อนข้างรุนแรงครับนี่แบบนี้เลยนี่ก็เล่นให้ดูคร่าวๆนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยผมเองก็ไม่ได้เก่งเรื่องการยิงภาคพื้นดินเท่าไหร่หรอกนะครับนะเล่นโหมดรวมทีไรและดูสิจังหวะนี้คือผมหาที่เติมกระสุนไม่เจอจริงๆนะทุกคนคือผมหาไม่เจอสักทีนะครับแบบนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันเติมกระสุนตรงไหนครับแล้วกระสุนของผมเองก็กำลังจะหมดแล้ว ทุกครั้งเลยผมนะครับหาที่เติมกระสุนไม่เจอสักทีนะครับบินจนจะสุดแมปอยู่แล้วนะครับช่วงนี้ก็มีฝนตกด้วยนะทุกคนเสียงภาคผมอาจจะไม่ชัดบ้างมีเสียงรบกวนบ้างก็ต้องขออภัยกันด้วยนะเพราะว่าที่บ้านฝนตกตลอดเลยนี่ฮะยิงทั้งขีปนาวุธยิงทั้งปืนกลยิงจนจะหมดอยู่แล้วก็ยังหาที่เติมกระสุนไม่เจอนะครับผมพยายามสอดใส่สายตาไปตามแผนที่นะแต่มันก็หาไม่เจอครับสรุปก็คือผมก็หาไม่เจอนั่นแหละเรามาดูในส่วนของการเล่นโหมดกองบินกันบ้างครับโอ้โหแทบจะไม่เกิดปัญหาอะไรเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกฮะมันติดขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้ทุกสล็อตเลยนะครับหรือทุกช่องเลยเพราะฉะนั้นกระสุนเยอะมากนะครับยิงได้แบบไม่อั้นไม่ว่าจะเป็นการลอยลำยิงหรือเป็นการทิ้งดิ่งในการยิงนะครับนะก็ทำได้อย่างดีนะครับการที่จะเข้าไปไขว้ตรงๆก็เป็นเรื่องปกติที่โดนยิงล่วงบ้างในบางครั้งเป็นเรื่องธรรมดานะครับนะถ้าเราเล่นง่ายๆก็โฉบบินไปยิงไปแบบนี้ฮะกระสุนเราเยอะครับนะกระสุนเราเยอะแล้วในการแล้วความเร็วเนี่ยถือว่าดีมากนะครับความเร็วนี่ถือว่าดีเลยนะครับส่วนตัวมองว่ากำลังดีบังคับง่ายความคล่องตัวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ลำนี้เล่นสนุกครับนะเรียกได้ว่าไม่ต้องอะไรกันเยอะฮะยิงลูกแรกลูก2ถึงจะโดนปล่อยแฟร์ก็สามารถยิงลูก3ลูก4ได้สบายและแถมมีปืนกลไว้ใช้ด้วยคือ
จะเรียกปืนกลดีไหมมันคือปืนใหญ่อะเนาะนะครับมันคือปืนใหญ่ครับอันนี้เจอกับ XF นะครับโบลาแมนะครับดูซะหน่อยครับนี่ฮะเอ้ยมันกลางล้อด้วยเหรอเมื่อกี้เห็นแวบๆมันเหมือนมันจะกลางล้อนะนี่ครับกระสุนมีความเร็วค่อนข้างดีฮะนะครับผมว่าส่วนใหญ่จะเป็นบอทหรือเปล่าช่วงนี้ก็ไม่ได้มีกิจกรรมเกี่ยวกับโหมดกองบินด้วยนะครับก็อาจจะบอทเยอะเนาะนี่ฮะดูความเร็วของเราครับทำให้ดูแล้วคู่ต่อสู้เนี่ยบินช้าไปเลยนะครับก็ตัวเลขอาจจะไม่เยอะนะ1,300นี่ครับก็อาจจะไม่เร็วเท่าพวกมิกต่างๆนะครับก็ต้องพิจารณาดูเรื่องนี้ด้วยแหมหลายก้อแล้วผมนะครับนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรเพราะมันครบเครื่องครับถือว่าเป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างครบเครื่องจริงๆนะครับสล็อตกระสุนก็ติดมาดีครับความรุนแรงของกระสุนก็ถือว่าใช้ได้นะยิง2-3 นัดนะครับเครื่องบินคู่ต่อสู้เนี่ยก็แตกแล้วนะครับนี่ฮะมันแอบดูพูดถึงมองดูก็แอบดูช้าๆเหมือนกันนะความเร็ว 2,000 นิดๆนะครับนี่ฮะเมื่อเร่งสูงสุดก็อยู่ที่ 2,000 นะครับ 2,300 2,500 อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่สำหรับผมนะส่วนตัวผมมองว่าเป็นเครื่องบินที่ดีนะครับรูปร่างหน้าตาก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับทำงานได้ดีเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เดี๋ยวจะโฉบไปยิงอีกสักเที่ยวหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะโฉบไปยิงอีกสักหน่อยนะครับสามารถเลือกติดขีปนาวุธนะครับได้หลากหลายจริงๆคันนี้นี่ฮะแล้วก็ความเร็วกระสุนดีด้วยนะคือยิงยังไงก็โดนนะเนี่ยพูดถึงนะครับมุมอาจจะแคบไปหน่อยแต่ก็ยังยิงโดนก็ถือว่ายังยิงได้นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจครับชึบเราก็ยิงตะพื้นตะพือเนี่ยจังหวะนี้ไม่น่าโดนเลยนะก็ยังโดนเลยครับแม่ทำผลงานได้ดีนะนี่ครับการตีโค้งตีวงก็ความเร็วก็ไม่ได้ลดลงไปสักเท่าไหร่นะครับก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะเรียบร้อยฮะกระสุนเยอะได้เปรียบทุกคนยิงอัดเอาครับนะนี่ครับศัตรูครับเบิร์นหนีแต่เราก็เบิร์นตามครับแล้วก็เก็บไปได้สวยๆครับทำสามารถนำมาฟาร์มได้อะไรได้นะลำนี้น่าสนใจนะครับทุกทีเนี่ยผมเองก็เห็นเครื่องบินรีวิวเครื่องบินมาก็หลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นของจีนของรัสเซียหรือว่าของอเมริกาเองนะครับคันนี้ของญี่ปุ่นก็ดูแล้วน่าสนใจและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของเจ้าคันนี้เลยนะครับลืมชื่อซะแล้ว FX Liverpool นะครับ ชื่อมันก็น่ารักนะก็ประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับอยากให้ผมรีวิวคันไหนก็บอกเข้ามาได้นะส่วนคนที่ผมบอกว่าจะรีวิวให้รอก่อนนะครับ F16 นะครับเดี๋ยว F16 น่าจะมาคลิปต่อไปนะทุกคนนะครับเพราะผมเองก็จะไล่รีวิวไปเรื่อยๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ